สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับคลิปนี้นะครับผมก็มีไอเดียการถอนตะปูหัวขาดมาฝากท่านผู้ชมนะครับเวลาตะปูของเรานะครับหัวหักหรือหัวขาดไปแล้วนะครับ เราก็จะทำการถอดออกไม่ได้นะครับนี่นะครับซึ่งเงี้ยงถอนตะปูของเรานะครับมันเกาะไม่ติดแล้วนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับหาครีมมา1ตัวครับไม่ใช่ค้อนนะครับใส่ลงไปแล้วใช้ครีมนะครับจับแบบนี้ครับแล้วงัดนะครับนี่นะครับง่ายไหมครับแค่นี้เราก็สามารถถอนตะปูที่หัวขาดง่ายๆแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีไอเดียง่ายๆมาฝากท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ